ในสมัยที่กองทัพพม่าได้เข้ามารุกรานกรุงศรีอยุธยาในการศึกครั้งนั้นได้เกิดความระส่ำระสายไปทั่วทุกหย่อมหญ้าเพราะข้าศึกได้ปล้นชิงทรัพย์สินและฆ่าชาวบ้านไปทั่วชาวบ้านคนไหนที่ไม่ตายพวกข้าศึกก็จะกวาดต้อนไปเป็นเฉลยและกดขี่ข่มเหงสารพัดเมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้นานวันเข้าชาวบ้านและผู้คนก็เริ่มทนไม่ได้จึงได้รวมกลุ่มกันเพื่อต่อต้านพวกข้าศึกเท่าที่พวกเขาจะทำได้และหมู่บ้านบางระจันก็กลายเป็นป้อมปราการอันแข็งแกร่งที่สามารถต่อกรกับพวกข้าศึกที่มารุกรานจนทำให้ผู้คนที่ซ่องสุมอยู่ในที่ต่างก็ทยอยเดินทางมารวมตัวกันที่ค่ายบางระจันและหนึ่งในนั้นก็มีปล้องเฟื่องและแฟงด้วยซึ่งทั้ง3คนเป็นพี่น้องกันพวกเธอทั้ง3คนกำพร้าแม่และมีพ่อที่มีวิชาการต่อสู้เชิงดาบคอยเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กๆและเพราะพ่อมีวิชาการต่อสู้จึงทำให้พวกเธอนั้นได้เรียนรู้อยู่ไม่น้อยแต่สุดท้ายแล้วผู้เป็นพ่อก็ต้องมาตายจากเพราะถูกข้าศึกเข้าปล้นบ้านและพ่อของพวกเธอก็ได้ต่อสู้อย่างสุดชีวิตเพื่อป้องกันทรัพย์สินและลูกสาวแต่เพราะข้าศึกมีจำนวนหลายคนจึงทำให้พ่อของปล้องเฟื่องและแฟงถูกฆ่าตายในที่สุดส่วนเธอทั้ง3คนได้หลบซ่อนตัวและข้าศึกก็หาไม่เจอพวกเธอจึงรอดพ้นจากน้ำมือของพวกมันในครั้งนั้นเมื่อพ่อได้ตายจากปล้องผู้เป็นพี่สาวได้หยิบดาบที่มีอยู่ในบ้านส่งให้กับน้องสาวคนละเล่มและตนเองก็ได้เก็บดาบของพ่อติดตัวไปด้วยจากนั้นทั้ง3ก็เดินทางเพื่อมุ่งสู่ค่ายบางระจันตามที่พ่อเคยบอกไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่เพราะค่ายบางระจันนั้นค่อนข้างซับซ้อนในเส้นทางที่จะเข้าไปยังหมู่บ้านทำให้พวกข้าศึกที่ไม่ชำนาญทางยังไม่สามารถเข้าไปถึงหมู่บ้านแห่งนี้ได้และหมู่บ้านบางระจันนั้นก็มีอาหารอุดมสมบูรณ์และมีพระอาจารย์ธรรมโชติพำนักอยู่ด้วยซึ่งพระอาจารย์ท่านนี้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องวิทยาคมจึงทำให้ชาวบ้านที่ถูกข่มเหงรังแกและรอดชีวิตอยู่นั้นต่างก็พากันอพยพไปที่บ้านบางระจันและไม่นานนักค่ายบางระจันก็เต็มไปด้วยผู้คนซึ่งล้วนมีแต่ความเสียใจและโกรธแค้นพวกข้าศึกส่วนปล้องแฟงและเฟื่องก็ได้เดินทางไปถึงหมู่บ้านบางระจันเช่นกันเมื่อไปถึงพวกเธอก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเพราะคนในค่ายบางระจันนั้นรักใคร่กันและคอยดูแลกันและกันจึงทำให้ทั้ง3พี่น้องรู้สึกดีและรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ในค่ายบางระจันหลังจากที่หายจากอาการโศกเศร้าเสียใจที่พ่อได้ตายจากเพราะน้ำมือของข้าศึกทั้ง3พี่น้องก็ได้ช่วยงานในค่ายอย่างเต็มที่โดยพวกเธอรับหน้าที่ทำกับข้าวกับปลาจัดหาอาหารและออกไปทำไร่ทำนาพวกเธอนั้นทำได้ทุกอย่างอีกทั้งไม่เคยปริปากบ่นยามว่างเว้นจากหน้าที่หลักพวกเธอก็จะออกไปฝึกดาบกับเหล่าผู้ชายที่ฝึกปรือฝีมือกันอยู่จนทำให้ทั้งปล้องแฟงและเฟื่องกลายเป็นหญิงเก่งประจำค่ายบางระจันในเวลานั้นค่ายบางระจันในช่วงแรกๆจะมีพระอาจารย์ธรรมโชติเป็นผู้คอยกำกับดูแลในด้านต่างๆแต่หลังจากนั้นท่านก็ได้ให้ชาวบ้านอีกหลายๆคนช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตาให้เพราะค่ายบางระจันเริ่มมีคนหลั่งไหลมามากขึ้นจนท่านไม่อาจดูแลให้ทั่วถึงได้และในวันหนึ่งได้มีชาวบ้านคนหนึ่งวิ่งถือดาบมาหาพระอาจารย์ธรรมโชติและแจ้งว่ามีชาวบ้านส่งข่าวเรื่องข้าศึกที่กำลังจะเข้าโจมตีณหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งที่หมู่บ้านแห่งนั้นมีชาวบ้านที่เก่งกล้าอยู่หลายคนแต่คิดว่าถ้าข้าศึกบุกไปเยอะต่อให้เก่งกล้าแค่ไหนก็คงจะรับมือไม่ได้แน่ๆพระอาจารย์ธรรมโชติจึงให้ผู้ที่มีฝีมือในค่ายบางระจัน
ออกไปช่วยคนที่หมู่บ้านแห่งนั้นโดยท่านได้กำชับว่าให้ช่วยเหลือคนมาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ฝ่ายปล้องแฟงและเฟื่องเมื่อรู้ข่าวว่าจะมีการออกไปช่วยชาวบ้านพวกเธอก็อาสาที่จะออกเดินทางไปด้วยซึ่งในตอนแรกนั้นพวกผู้ชายก็ไม่ยอมให้ไปแต่พระอาจารย์ธรรมโชติได้บอกว่าพวกเธอนั้นมีฝีมือไม่น้อยการที่จะร่วมเดินทางไปด้วยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรถ้าท่านเห็นเป็นเช่นนั้นพวกข้าก็จะไม่ขอแย้งสิ่งใดทั้งปล้องแฟงและเฟื่องจึงได้เดินทางรวมกลุ่มไปกับพวกผู้ชายด้วยในครั้งนั้นแม้ว่าการเดินทางจะค่อนข้างยากลำบากเพราะต้องคอยหลบหลีกข้าศึกทำให้ไม่สามารถเดินทางไปในเส้นทางปกติได้และทำให้การเดินทางยิ่งยากลำบากยากเย็นเข้าไปอีกแต่หญิงสาวทั้ง3 คนก็ไม่ย่อท้อพวกเธอแต่งกายรัดกุมและสะพายห่อผ้าที่ด้านในนั้นมีทั้งเสบียงอีกทั้งหยูกยาพร้อมสับซึ่งในสิ่งนี้ทำให้ผู้ชายหลายคนที่ร่วมเดินทางรู้สึกดีขึ้นที่เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของพวกเธอแถมพวกเธอยังเตรียมความพร้อมในสิ่งที่ผู้ชายมักจะละเลยโดยเฉพาะในเรื่องหยูกยาในการเดินทางครั้งนั้นจึงทำให้พวกผู้ชายยอมรับปล้องแฟงและเฟื่องในฐานะนักรบมากขึ้นส่วนที่หมู่บ้านแห่งนั้นซึ่งเป็นหมู่บ้านที่กลุ่มชาวค่ายบางระจันกำลังเดินทางไปช่วยเหลืออยู่พวกเขาก็กำลังต่อรองอยู่กับข้าศึกโดยมีนายแท่นในเมืองนายอินเป็นผู้นำและพยายามหว่านล้อมให้ทหารพม่าติดตามพวกตนไปเพื่อไปหาทรัพย์สินและสิ่งของที่ต้องการท่านเชื่อพวกข้าเถิดหากพวกท่านตามข้าไปก็จะได้สิ่งของและทรัพย์สินตามที่ต้องการอย่างแน่นอนเมื่อในแท่นพูดโน้มน้าวเหล่าข้าศึกจนพวกมันตายใจและยอมตามไปทั้ง3 คนก็แอบมองหน้ากันและกระหยิ่มยิ้มย่องด้วยความสมใจที่สามารถหลอกล่อพวกข้าศึกไปได้พวกข้าศึกนั้นได้ติดตามทั้ง3 คนไปจนถึงกลางป่าแห่งหนึ่งก็ถูกในโชติและพรรคพวกที่ซุ่มคอยอยู่บุกเข้าฆ่าฟันและในแท่นในเมืองกับในอินก็ช่วยกันรบตะลุมบอลกับข้าศึกจนสามารถฆ่าพวกข้าศึกไปได้เกือบ20 คนแต่เพราะข้าศึกยังมีอีกเยอะอีกทั้งพวกตนก็มีกันแค่ไม่กี่คนทำให้เสียเปรียบและเริ่มระส่ำระสายในช่วงที่กำลังชุลมุนกันอยู่นั้นกลุ่มของนายแท่นทำท่าจะแพ้ให้กับข้าศึกแล้วจู่ๆกลุ่มคนจากค่ายบางระจันก็ได้กรูกันออกมาช่วยและมีปล้องแฟงและเฟื่องที่เข้าต่อสู้กับข้าศึกอย่างไม่กลัวตายพวกเธอไล่ฟันแทงจนสามารถฆ่าข้าศึกที่เป็นชายชาตรีตายไปหลายคนในครั้งนั้นในแท่นในเมืองในอินในโชติรวมทั้งปล้องแฟงและเฟื่องพร้อมทั้งกลุ่มนักรบจากค่ายบางระจันได้ร่วมกันต่อสู้จนสามารถไล่พวกข้าศึกไปได้จากนั้นทั้งหมดก็รีบเดินทางกลับค่ายบางระจันและในระหว่างทางที่มีการหยุดพักบ้างในระยะเวลาสั้นๆหญิงสาวทั้ง3 คนก็ได้นำเสบียงออกมาให้ทุกคนได้กินกันและได้นำยาสมุนไพรไปปิดแผลให้กับนายแท่นและนายโชติที่โดนดาบของข้าศึกจนเลือดไหลซิบข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าค่ายระจันจะมีหญิงเก่งเช่นพวกเจ้าในสถานการณ์เช่นนี้ไม่ว่าหญิงหรือชายก็สามารถเป็นนักรบได้นายแท่นมองทั้ง3 พี่น้องด้วยแววตาชื่นชมเพราะเขาได้เห็นฝีมือในการต่อสู้ของพวกเธอแล้วพวกเธอนั้นสามารถจัดการกับข้าศึกได้และพวกเธอไม่มีทีท่าหรือแววตาหวาดกลัวเลยแม้แต่นิดเดียวทั้งหมดได้เดินทางกลับถึงค่ายบางระจันไม่นานหลังจากนั้นก็ได้มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาที่ค่ายบางระจันเพิ่มอีก
ในค่ายจึงได้มีการจัดแบ่งภาระหน้าที่กันอย่างชัดเจนมากขึ้นทั้งยังมีหัวหน้าค่ายทั้งหมด11คนคือในแท่นในโชติในอินในเมืองในดอกในแก้วขุนสันในจันหนวดเขี้ยวในทองเหม็นในทองแสงใหญ่และพันเรืองทั้งหมดได้รวบรวมคนประมาณ400คนให้มาร่วมรบด้วยกันส่วนปล้องแฟงและเฟื่องก็ได้เป็นหัวหน้าในการดูแลพวกผู้หญิงและคอยฝึกปรือการรบให้กับผู้หญิงในยามที่ว่างจากการทำไร่ทำนาและหุงหาอาหารแม้ผู้หญิงบางคนจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเพราะต้องทำไร่ทำนาเก็บผักหญ้ารวมทั้งออกหาปลาล่าสัตว์มาสะสมไว้เป็นเสบียงอาหารพวกผู้หญิงบางคนบางกลุ่มจึงบ่นอิดออดออกมาแต่ปล้องแฟงและเฟื่องก็ได้พูดคุยจนพวกเธอนั้นเข้าใจทำไมพวกข้าต้องฝึกมีดฝึกดาบด้วยวะอีปล้องพวกข้าเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเรื่องรบราก็ให้เป็นหน้าที่ของพวกผู้ชายไปสิในยามนี้ถ้าเราหมั่นฝึกปรือนอกจากจะช่วยค่ายให้อยู่รอดแล้วเราก็สามารถเอาตัวรอดได้ในยามคับขันนะพี่ก็จริงของมันนะมาฝึกดาบกันเมื่อได้เห็นเหล่าแม่หญิงแต่งกายอย่างธรรมัดทะแมงและฝึกดาบกันอย่างเอาจริงเอาจังทั้งปล้องแฟงและเฟื่องต่างก็ยืนมองด้วยความดีใจทั้ง3คนหันมองหน้ากันอย่างมีความสุขและภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกของครูดาบเพราะถึงแม้พ่อจะตายจากไปแล้วแต่พวกเธอก็ยังสามารถดูแลตัวเองได้แถมยังนำความรู้มาสอนคนอื่นๆได้อีกด้วยและในวันหนึ่งเมื่อในแท่นและพักพวกได้กลับมาจากลาดตระเวนพวกเขาได้เข้ามาแจ้งว่าพวกข้าศึกกำลังมุ่งหน้ามาทางค่ายบางระจันแล้วเพราะการเข้าจู่โจมข้าศึกที่มารุกรานหลายต่อหลายครั้งของชาวค่ายบางระจันทำให้มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วแม้แต่ในกรุงศรีอยุธยาเองก็ยังรู้ข่าวและพวกเขาก็รู้สึกชื่นชมชาวบ้านบางระจันที่สามารถปักหลักต่อสู้กับข้าศึกในหลายต่อหลายครั้งได้ส่วนแม่ทัพของข้าศึกเองก็รับรู้ถึงความเก่งกาจของชาวบ้านบางระจันเขาเลยคิดจะกำจัดให้หมดสิ้นและได้ส่งทหารออกมาปราบหลายต่อหลายครั้งแล้วเช่นกันแต่ก็ยังล้มคนบางระจันไม่ได้แม่ทัพคนนั้นก็ยังไม่ย่อท้อและตั้งใจจะจัดการกับค่ายบางระจันให้ได้เมื่อในแท่นกลับมาในค่ายและได้เล่าเรื่องการจะบุกโจมตีของข้าศึกให้กับทุกคนฟังพันเรืองจึงได้วางแผนการจู่โจมกลับพวกเราจะต้องเข้าจู่โจมพวกมันก่อนเพื่อที่จะได้เปรียบใช่แล้วพันเรืองแต่เราจะต้องวางแผนกันให้ละเอียดถ้วนถี่นะการออกจู่โจมข้าศึกในครั้งนั้นปล้องแฟงและเฟื่องได้รับอาสาเป็นผู้ลวงให้ข้าศึกเข้ามาติดกับดักโดยพวกเธอได้แต่งตัวเป็นหญิงสาวชาวบ้านและออกไปส่องปลาหากบในตอนกลางคืนเพื่อที่จะให้ข้าศึกได้เห็นเมื่อพวกข้าศึกเห็นหญิงสาวทั้ง3คนก็คิดจะข่มเหงรังแกแต่ทั้ง3คนพี่น้องได้พูดจาหวานล้อมและบอกว่าจะนำทางไปที่ค่ายบางระจันเองพี่ชายอย่าทำอะไรพวกข้าเลยนะพวกข้าก็แค่หญิงชาวบ้านธรรมดาเดี๋ยวพวกข้าจะพาไปที่ค่ายบางระจันเองก็ได้ถ้าอย่างนั้นจงรีบนำทางพวกข้าไปเดี๋ยวนี้ทั้งปล้องแฟงและเฟื่องได้เดินนำข้าศึกไปในทิศทางหนึ่งและเมื่อถึงจุดที่ได้นัดหมายกันพวกเธอก็บอกกับข้าศึกว่าขอจุดคบไฟให้สว่างสักหน่อยเพราะหนทางข้างหน้าขรุขระและมีกับดักของชาวบ้านระจันด้วยพวกข้าศึกที่ตามมาก็หลงเชื่อและบอกให้พวกเธอจุดคบไฟพอคบไฟถูกจุดจนสว่างทั้ง3คนก็ได้ชูคบไฟขึ้นเพื่อส่งสัญญาณให้กับนักรบบางระจัน
จากนั้นทหารแห่งค่ายบางระจันก็ออกมาไล่เข็นฆ่าพวกข้าศึกจนล้มตายเกือบทั้งหมดรวมทั้งปล้องแฟงและเฟื่องด้วยที่ได้หยิบดาบออกมาจากที่ซ่อนและจัดการฆ่าศึกไปหลายคนเลยทีเดียวพวกข้าศึกที่เหลือรอดไปได้ไม่กี่คนต่างก็บาดเจ็บสาหัสกลับไปและเมื่อเหตุการณ์จบลงเสียงโห่ร้องของนักรบบางระจันก็ดังก้องไปทั่วบริเวณนั้นวันรุ่งขึ้นชาวค่ายก็ได้เลี้ยงฉลองเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กันและกันส่วนปล้องแฟงและเฟื่องก็ถูกยกย่องให้เป็นหญิงแกร่งแห่งค่ายบางระจันไม่ต้องยกย่องพวกข้าถึงขนาดนี้ก็ได้พวกข้าทำในสิ่งที่ต้องทำจะอย่างไรพวกข้าก็ขอชื่นชมพวกเองทั้ง3 คนพวกเองนี่มันเก่งเกินหญิงจริงๆหลังจากนั้นมาปล้องแฟงและเฟื่องก็ออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับนักรบแห่งค่ายบางระจันอีกหลายครั้งและการออกรบครั้งสุดท้ายของทั้ง3 คนเกิดขึ้นที่ทุ่งแห่งหนึ่งซึ่งการรบครั้งนั้นหนักหนาพอสมควรเพราะข้าศึกมากันมากมายเลยทีเดียวแต่ชาวค่ายบางระจันก็รวมใจเป็นหนึ่งและร่วมกันต่อสู้จนข้าศึกล้มตายไปเป็นจำนวนมากแต่ชาวค่ายบางระจันเองก็ล้มตายไปมากมายหลายคนเช่นกันและหนึ่งในนั้นก็คือปล้องแฟงและเฟื่องที่สู้ยิบตาและจากไปด้วยเลือดท่วมกายพวกเธอนอนตายเคียงข้างกันในแบบของยอดหญิงนักสู้เมื่อการศึกครั้งนั้นสงบลงผู้นำของค่ายบางระจันได้นำศพของปล้องแฟงและเฟื่องกลับมาที่ค่ายบางระจันและพระอาจารย์ธรรมโชติก็ได้ทำพิธีศพให้กับพวกเธอและคนอื่นๆที่เสียชีวิตในการรบครั้งนั้นซึ่งมีศพของชาวบ้านบางระจันหลายคนที่ถูกเผาไปพร้อมๆกันทุกคนที่เหลืออยู่ต่างยืนไว้อาลัยและรู้สึกเสียใจกับการจากไปแต่ในความเสียใจนั้นทุกคนก็มีแววตาชื่นชมโดยเฉพาะหัวหน้าของค่ายทั้ง11 คนต่างก็จ้องมองดูที่ศพของปล้องแฟงและเฟื่องที่กำลังถูกไฟลามเลียพวกเขานั้นมีแววตายกย่องและให้เกียรติพวกเธอไปดีเถอะนะนางปล้องนางแฟงนางเฟื่องพวกเองเป็นยอดหญิงเป็นหญิงแกร่งแห่งค่ายบางระจัน